มีจบแล้วนะครับคุณป๊อปวิลล่าคือใช่ไหมครับเอางี้ผมให้คุณแนะนำตัวแล้วก็ฝากผลงานเลยดีกว่าครับสวัสดีนะคะทุกคนป๊อป Miriocle นะคะหรือเรียกว่าป๊อปสั้นๆได้เลยนะคะ Hello everybody my name is Pop Miriocle and you can call me Pop for sure ก็ปกติเป็นสายร้อง cover ขึ้นฟีสเฟซบ่อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ช่องติดตามนะคะก็ตามข้างหลังตรงนี้ได้เลยค่ะจะมีเป็นเพจ Facebook YouTube IG แล้วก็ TikTok ค่ะแต่แนะนำให้ติดตามทาง IG จะแอคทีฟสุดตามนั้นแล้วก็พร้อมกับเพจ Facebook ค่ะเพราะยังไงขอบคุณทุกคนในวันนี้ที่เข้ามาดูงานแล้วก็เข้ามาร่วมงาน CosYume ในวันนี้ด้วยนะคะโอเคครับขอเสียงปรบมือกับคุณก้อง